สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีรายการอาหาร คือราดหน้าทะเลโหดมันมีหลายขั้นตอนไงแม่ครัวหั่นผักนะอันนี้ใส่ในราดหน้าเนาะมีคมไหมคมโอเคหนาวจะมาอีกแล้วเนี่ยอยากให้ฝนมามากแสบจมูกเลย ฝุ่นใช่ไหมภูเขามองไม่เห็นตอนไหนมีแต่ฝุ่นเลยทุกคนตอนไหนเนี่ยทุกคนเนี่ยเดี๋ยวหน้าตื้อมีกรอบบ้านไฟก็มีนะหรือดิ่งตื้อย ายจะลวกผักแล้วไงเดี๋ยวให้น้ำพุ่งไปนะใส่ถ้วยเล็กเอามาใส่กระเทียมเจียวทำอะไรจะทำน้ำนี่ไงน้ำเหนียวหมดไหมมันดำหมดเลยกูเหนือจังมันจะแบบมันไม่พอกินหรอกเนี่ยมันต้องผัดอยู่แล้วนะยกขึ้นสูงเกียงเงี้ยทำเงี้ยจุ๊บให้มันออกจากกันน่ะนี่มันไปสอนไม่เป็นข้าวตัวนี้จะบ้านนาบ้านพอน้ำตาลก็เฮ้ยได้พัฒนาพุ่งปีหน้าวะพุ่งนี่แย่งแมวโอ้โหน้ำพุ่งดีใช่เบาๆเนี่ยวันนั้นก็ไม่ได้ไปซื้อแบบนี้เละเทะไปหมดเลยวันนั้นดีไปเลยเต็มหม้อบ้านโอ้เนี่ยราดหน้าเงี้ยแซ่บพี่แจ๊คเอากระเพราไปตั้งขายนะขายเข้าวินโดว์หนีซื้อเยอะ
รับเมนูราดหน้าทะเลนะคะก็เสร็จแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ